สวัสดีครับผมนายวรชนสิริกุลเลขที่5ม6ทับ7วันนี้ผมจะมาเชื่อมแบบ Fat Protection Building สวมอุปกรณ์ป้องกันก่อนครับเยอะเลย